สลามทุกคนนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่มัสยิดอามารุนเอซานบ้านปากทุ่งนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปชมมุมสูงมุมสวยนะครับของบ้านปากทุ่งไปชมกันเลยนะครับว่าจะสวยขนาดไหนนะครับแล้วเจอกันครับอินชาอัลลอฮ์